วัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เรามาดูเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ซึ่งเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ที่อันตรายที่สุดในโลกและมีชื่อเล่นว่าเทวดามรณะในปี 1947 กองทัพอากาศได้เป็นอิสระจากกองทัพสหรัฐตามพระราชบัญญัติความมั่นคงแห่งชาติและด้วยข้อตกลงคีย์เวสต์ในปี 1949 กองทัพบกตกลงที่จะไม่เก็บเครื่องบินที่มีปีกคงที่ไว้และกองทัพสหรัฐก็ส่งเสริมการเปิดตัวเฮลิคอปเตอร์ในช่วงสงครามเกาหลีในปี 1950 มีการใช้เฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกในสนามรบในประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหลายแห่งเฮลิคอปเตอร์ให้การบริการขนส่งผู้ป่วยฉุกเฉินมีส่วนสำคัญในการลดการสูญเสียชีวิตอย่างมากพิสูจน์ให้เห็นถึงประโยชน์ของเฮลิคอปเตอร์ในสนามรบหลังจากนั้น UH-1 Huey ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งในสงครามเวียดนามก็ถูกใช้งานพร้อมกับการติดตั้งอาวุธต่างๆและเฮลิคอปเตอร์จู่โจมก็ถือกำเนิดขึ้นกองทัพสหรัฐเริ่มโครงการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีใหม่ AAFSS แต่ในช่วงสงครามเวียดนามเฮลิคอปเตอร์ที่บินได้ที่ระดับความสูงระดับกลางได้รับความเสียหายอย่างมากจากการป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูดังนั้นเป้าหมายจึงถูกเปลี่ยนให้เป็นพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ที่มีความคล่องตัวที่ดีที่ระดับความสูงที่ต่ำตามสมาคมนักบินเฮลิคอปเตอร์เวียดนามเป็นกลุ่มนักบินเฮลิคอปเตอร์ที่เข้าร่วมในสงครามเวียดนามเปิดเผยว่าเฮลิคอปเตอร์จำนวน 11,846 ลำถูกยิงหรือตกในช่วงสงครามเวียดนามและลูกเรือประมาณ 5,000 คนเสียชีวิตในจำนวนนี้มี 2,382 คนเป็นลูกเรือของ UH-1 Huey จากบทเรียนในสงครามเวียดนามกองทัพสหรัฐได้เปิดตัว AAH ซึ่งเป็นโครงการเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบใหม่ที่มุ่งพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่ที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูงในระดับความสูงที่ต่ำและระบบอาวุธที่สามารถทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงการ AAH เฮลิคอปเตอร์ YAH-63A ของ Bell และ YAH-64A ของ Hughes ได้รับเลือกให้เข้ารอบสุดท้ายและดำเนินการทดสอบเป็นเวลา 2 ปีYAH-64A ที่มีใบพัด 4 ใบซึ่งทำให้สามารถบินได้เสถียรยิ่งขึ้นแม้ถูกศัตรูโจมตีได้คะแนนสูงในด้านการเอาตัวรอดและได้รับเลือกให้เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมแบบต่อไปหลังจากการทดสอบ 4,000 ชั่วโมงการผลิตเริ่มขึ้นในเดือนกันยายน 1983 และได้รับการกำหนดชื่อเป็น AH-64A Apache อย่างเป็นทางการจากกองทัพสหรัฐโดยชื่อของเฮลิคอปเตอร์เป็นชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองชนเผ่าหนึ่งของอเมริกามาดูในส่วนของอาวุธกันค่ะมีการติดตั้งขีปนาวุธ Hellfire ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์จรวด Hydra 70 มิลลิเมตรและปืนกล 30 มิลลิเมตรที่สามารถยิงได้ 600-650 นัดต่อนาที Pylons ที่ติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์ Apache สามารถติดตั้งขีปนาวุธ Hellfire อย่างเดียวได้สูงสุด 16 ลูกหรือขีปนาวุธ Hellfire 8 ลูกและจรวด Hydra 36 ลูกและหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีที่สุดของเฮลิคอปเตอร์ Apache คือระบบอาวุธเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่ติดตั้งอยู่บนหมวกของนักบินจะตรวจจับตามการเคลื่อนไหวขณะที่นักบินขยับและปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรจะขยับตามการเคลื่อนไหวของนักบิน TADS เป็นอุปกรณ์การหาเป้าหมายที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าเฮลิคอปเตอร์และ PNVS เป็นระบบการมองเห็นในตอนกลางคืนจะเชื่อมโยงกับหน้าจอขนาด 1 นิ้วที่อยู่ด้านหน้าบริเวณดวงตาของนักบินเพื่อทำให้เข้าใจสถานการณ์ในการรบได้ง่ายเฮลิคอปเตอร์ Apache มีชื่อเสียงในด้านอัตราการอยู่รอดที่ยอดเยี่ยมเพื่อเพิ่มอัตราการอยู่รอดไทเทเนียมถูกใช้เป็นวัสดุบนลำตัวของเครื่องบินเพื่อป้องกันกระสุน 12.7 มิลลิเมตรในส่วนของห้องนักบินใบพัดถังเชื้อเพลิงและชิ้นส่วนเครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้ป้องกันต่อกระสุนต่อต้านอากาศยานขนาด 23 มิลลิเมตรและมีฉากกันกระสุนระหว่างนักบินที่อยู่ด้านหน้าซึ่งควบคุมระบบอาวุธและนักบินที่อยู่ด้านหลังซึ่งควบคุมเฮลิคอปเตอร์ดังนั้นแม้ว่าบุคคลหนึ่งจะถูกยิงแต่อีกคนหนึ่งก็ยังสามารถควบคุมเฮลิคอปเตอร์ได้เพื่อชดเชยช่องโหว่ของเฮลิคอปเตอร์ต่อการติดตามความร้อนจากขีปนาวุธพื้นผิวสู่อากาศมีการใช้ระบบที่ผสมก๊าซไอเสียที่ปล่อยออกมาจากเฮลิคอปเตอร์กับอากาศเย็นที่อยู่ภายนอกแล้วจึงปล่อยออกทำให้อัตราการอยู่รอดเพิ่มขึ้นอย่างมากในวันที่ 20 ธันวาคม 1989 Apache เข้าประจำการครั้งแรกในการบุกปานามาและได้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมในการปฏิบัติการตอนกลางคืนในช่วงสงครามอ่าวในปี 1991 เฮลิคอปเตอร์ Apache ก็โด่งดังไปทั่วโลก
ในสงครามอ่าว 20 นาทีก่อนที่กองกำลังข้ามชาติจะทำการโจมตีทางอากาศเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ 8 ลำได้ข้ามพรมแดนซาอุดิอาระเบียโดยแทรกซึมเข้าไป 90 กิโลเมตรจากชายแดนอิรักและทำลายฐานเรดาร์ต่อต้านอากาศยานของอิรักจำนวน 2 แห่งในเวลานั้นระยะทาง 1,760 กิโลเมตรใช้เวลา 15 ชั่วโมงโดยบินที่ความสูงที่ต่ำเป็นพิเศษที่ 30 เมตรทำการทำลายเป้าหมายด้วยขีปนาวุธ Hellfire 27 ลูกจรวด 100 ลูกและกระสุนปืนกล 30 มิลลิเมตรจำนวน 4,000 นัดอาปาเช่จำนวน 4 ลำของกองพันเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ 24 แสดงความสามารถที่น่าเกรงขามในการทำลายรถถัง T-72 ของอิรักจำนวน 32 คัน ยานเกราะ 104 คัน และปืนต่อต้านอากาศยาน 38 กระบอกในการรบครั้งเดียวอาปาเช่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่น่ากลัวสำหรับกองทัพอิรักอาปาเช่1 ลำถูกยิงตกในสงครามอ่าวแต่อัตราความสำเร็จของภารกิจคือ 86% รถถัง 500 คัน ยานเกราะ 120 คัน และปืนใหญ่ 120 ลำถูกทำลาย มันกลายเป็นที่รู้จักในฐานะเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุด ซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติการทุกสภาพอากาศอย่างไรก็ตามเฮลิคอปเตอร์ AH-64A Apache จะต้องดำเนินการร่วมกับเฮลิคอปเตอร์สอดแนมในระหว่างการปฏิบัติการและในกรณีของขีปนาวุธ Hellfire ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์มีปัญหาที่จะต้องนำวิถีเลเซอร์อย่างต่อเนื่องจึงทำให้ไม่สามารถยิงหลายเป้าหมายพร้อมกันได้และเนื่องจากความเป็นไปได้ที่จะถูกโจมตีจากศัตรูมีเพิ่มขึ้นจึงมีการตัดสินว่าเฮลิคอปเตอร์ Apache ควรได้รับการอัปเกรดและนี่ก็คือวิธีที่เฮลิคอปเตอร์ AH-64D Longbow Apache ปรากฏขึ้น AH-64D Apache ใช้เรดาร์ Longbow ซึ่งใช้คลื่นมิลลิเมตรระบุเป้าหมาย 1,000 เป้าหมายเลือก 128 เป้าหมายตามระดับความเสี่ยงมากและเป็นเรดาร์ที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่อันตรายที่สุดได้พร้อมกัน 16 เป้าหมายด้วยการพัฒนาขีปนาวุธ Hellfire รุ่นที่ 4 วิธี Fire and Forget ที่ไม่ต้องการการนำวิถีด้วยเลเซอร์พลังโจมตีของเฮลิคอปเตอร์จึงแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรจะไม่สามารถตรวจจับพิสัยไกลได้เนื่องจากลักษณะคลื่นความถี่แต่ก็ได้รับผลกระทบน้อยจากสภาพอากาศมีความละเอียดสูงและอาจมีขนาดเล็กและมีความกว้างของบินแคบมากดังนั้นจึงใช้เป็นเรดาร์ที่ใช้กับยานยนต์ไร้คนขับด้วยเช่นกันต้องขอบคุณเรดาร์ Longbow ที่มีระยะพิสัยที่ 8 กิโลเมตรAH-64D Apache สามารถใช้กลยุทธ์ในการซ่อนตัวหลังต้นไม้หรือภูเขาทำการค้นหาศัตรูโดยมีเพียงเรดาร์ที่โผล่พ้นโจมตีแล้วซ่อนอีกครั้งมันจึงเพิ่มพลังโจมตีและอัตราการอยู่รอดได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังได้เสริมความแข็งแกร่งด้วยฟังก์ชัน Data Link ดังนั้นมี Apache 1 ลำที่ติดตั้งเรดาร์ Longbow และ Apache 3-5 ลำไม่มีเรดาร์ Longbow ก็สามารถดำเนินการเป็นทีมได้ในช่วงสงครามอิรักที่ปะทุขึ้นในปี 2003 AH-64D ยังถูกนำไปใช้ในการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวกับหน่วยเมดินาซึ่งเป็นหน่วยหุ้มเกราะชั้นยอดของอิรักการดำเนินการนี้ดำเนินการโดย Apache AH-64D จำนวน 35 ลำเท่านั้นโดยไม่มีหน่วยคุ้มกันก่อนหน้านี้กองทัพอิรักได้รับความเสียหายอย่างหนักจากอาปาเช่ในสงครามอ่าวมีกลยุทธ์ในการวางกำลังหน่วยลาดตระเวนล่วงหน้าไปยังเส้นทางการโจมตีที่เป็นไปได้และติดต่อกันทางโทรศัพท์มือถือเมื่อเห็นอาปาเช่เข้าแทรกซึมพื้นที่ด้วยกลยุทธ์นี้ข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการแทรกซึมและความเร็วของเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ถูกส่งไปยังกองทัพอิรักปฏิบัติการของอาปาเช่เพียงอย่างเดียวในท้ายที่สุดล้มเหลวเนื่องจากอาปาเช่1 ลำถูกยิงจากการยิงต่อต้านอากาศยานขนาด 24 มิลลิเมตรของกองทัพอิรักหลังจากความล้มเหลวของการปฏิบัติการนี้ในเมืองกาบาลาประเทศอิรักกองทัพสหรัฐได้เรียนรู้ถึงอันตรายของการปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่เพียงลำพังและในกรณีของความขัดแย้งที่มีความรุนแรงสูงหรือในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทสูงกลยุทธ์การดำเนินงานของอาปาเช่ถูกเปลี่ยนไปให้ความร่วมมือกับเครื่องบินโจมตี A-10 หรือเครื่องบินขับไล่หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศ AH-64E Guardian ที่ได้รับการอัปเกรดมากขึ้นก็ถูกนำมาใช้ในปี 2013 AH-64E Guardian มีปัญหาที่เรดาร์ Longbow ที่ติดตั้งบน AH-64D ไม่สามารถตรวจจับเป้าหมายทางทะเลได้ดีในระหว่างการปฏิบัติการทางทะเลเรดาร์จึงได้รับการอัปเกรดและติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ 2,000 แรงม้าและมีการใช้วัสดุคอมโพสิตกับเฮลิคอปเตอร์น้ำหนักโดยรวมจะลดลงในขณะที่การป้องกันเพิ่มขึ้นประมาณ 15%นอกจากนี้ AH-64E Guardian ยังติดตั้งเทคโนโลยี MUMT ซึ่งยานพาหนะทางอากาศทั้งแบบมีคนขับและไร้คนขับทำงานร่วมกันสามารถใช้สำหรับการลาดตระเวนหรือการโจมตีโดยใช้โดรน RQ-7 Shadow หรือ MQIC Grey
UAV ดังนั้นจึงสามารถขยายความสามารถในการโจมตีให้เพิ่มมากขึ้นปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ประจำการใน 12 ประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกามีการวางแผนที่จะประจำการจนถึงปี 2048 หลังจากนั้นจะมีการแทนที่ด้วยเครื่องบินขึ้นและลงแนวดิ่งแบบใหม่วันนี้เรามาดูเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีอื่นๆโดยเสนอแนวคิดการพัฒนาใหม่ที่แม้แต่เฮลิคอปเตอร์โจมตีก็ต้องการพลังการป้องกันที่สูงที่สามารถเทียบเท่าได้กับยานเกราะบนพื้นดินขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องสามารถดำเนินงานแบบนี้ต่อไปได้โดยผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ